ได้มีการเปิดเผยล่าสุดค่ะจากการประชุมของรัฐลาวเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อของธนาคารโดยสื่อลาวค่ะได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยว่า3ธนาคารใหญ่ในสปป.ลาวลักลอบปล่อยสินเชื่อซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ค่าเงินกีบของลาวนั้นอ่อนค่าลงอย่างหนักและทำให้สปป.ลาวแทบจะไม่มีเงินสำรองเหลือในประเทศเลยซึ่งในการนี้ค่ะก็ได้มีการเปิดเผยและชี้แจงโดยได้มีการตอบคำถามจากสภาแห่งชาติที่ได้มีคำถามออกมาการที่ธนาคารแห่งสปป.ลาวประสานสมทบกับธนาคารทั่วไปที่ได้มีการปล่อยกู้ไปแล้วให้มีการถอนต้นทุนคืนเนื่องมาจากธนาคารธุรกิจที่ได้รับการอนุญาตให้ปล่อยสินเชื่อไปนั้นได้ทำสัญญากู้ยืมกับลูกค้าแล้วก็มีการเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะเรียกสินเชื่อคืนนั้นเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าจะมีผลกระทบต่อโครงการต่างๆที่ได้มีการทำธุรกิจไปและนอกจากนี้จะมีผลกระทบต่อการเก็บกู้หนี้ของธนาคารนั่นก็คือธนาคารเนี่ยจะได้รับการชำระคืนจากลูกหนี้เป็นงวดตามสัญญาที่ได้ทำไว้เพราะฉะนั้นการที่ธนาคารแห่งสปป.ลาวจะยกเลิกสัญญาสินเชื่อเรียกว่าเป็นไปได้ยากมากๆซึ่งปัญหาค่าเงินและปัญหาการปล่อยสินเชื่อในธนาคารของสปป.ลาวตอนนี้ก็ได้มีการชี้แจงค่ะว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศก็จะมีเงื่อนไขและก็นโยบายในการกำหนดรวมถึงการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะการปล่อยกู้สินเชื่อเป็นจำนวนมากตั้งแต่ปี 2022 ซึ่งเป็นช่วงของการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งในตอนนั้นรัฐลาวก็ได้มีการพยายามที่จะแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจซึ่งธนาคารแห่งสปป.ลาวก็เป็นหนึ่งในภาครัฐก็มีความจำเป็นที่จะต้องปล่อยกู้ให้กับธนาคารรายย่อยและธุรกิจต่างๆซึ่งโครงการต่างๆที่ได้ปล่อยกู้นั้นเป็นโครงการในภาคส่วนที่สำคัญทั้งนั้นยกตัวอย่างเช่นพวกโรงงานอุตสาหกรรมไก่ไข่และก็เป็นบริษัทที่มีการรับประกันว่าจะมีการส่งเสบียงสำหรับปศุสัตว์และยังมีโครงการเกี่ยวข้องอื่นๆอีกมากมายและนอกจากนี้ยังมีการปล่อยกู้ให้กับบรรดาโรงแรมที่ได้มีการจัดงานสำคัญในสปป.ลาวเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นโครงการที่ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2022 ถึงปี 2024 แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางภาครัฐได้มีการชี้แจงว่าธนาคารแห่งสปป.ลาวก็ได้มีการวางแผนและป้องกันแก้ไขให้ธนาคารทางด้านธุรกิจต่างๆปล่อยกู้ไปแล้วและมั่นใจว่าหนี้ต่างๆนั้นจะไม่กลายเป็นหนี้เสียโดยมีการกำหนดให้ธนาคารพาณิชย์รายย่อยต่างๆที่นำสินเชื่อไปปล่อยกู้นั้นมีการตรวจสอบลูกหนี้อย่างสม่ำเสมอห้ามให้เกิดหนี้เสียและกำหนดให้ธนาคารธุรกิจมีการดำเนินการตรวจสอบอัตราการปล่อยเงินกู้และสินเชื่อไม่ให้มากจนเกินไปและธนาคารแห่งสปป.ลาวได้มีการค้นคว้าเพิ่มเติมให้ธนาคารธุรกิจต่างๆดำเนินการตามนโยบายที่ถูกต้องและมีจุดหนึ่งค่ะที่น่าสนใจอย่างมากนั่นก็คือมีการเปิดเผยว่าในการปล่อยกู้ของสปป.ลาวนั้นอาจจะไม่เหมือนการปล่อยกู้ของประเทศอื่นโดยเฉพาะการปล่อยกู้ลูกค้ารายใหญ่ซึ่งสามารถให้ธนาคารธุรกิจ2ธนาคารสามารถปล่อยกู้ลูกค้ารายใหญ่รายเดียวกันเพื่อไม่ให้ธนาคารเดียวปล่อยกู้ลูกค้ามากจนเกินไปนอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดเพิ่มเติมบอกว่าในบางประเทศแต่ว่าในหลายๆประเทศก็ไม่มีเกี่ยวกับระเบียบในการปล่อยกู้จำนวนเงินกู้ของธนาคารที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้ารายใหญ่บางประเทศก็มีบางประเทศก็ไม่มีแต่ละประเทศก็จะมีการกำหนดอัตราส่วนเอาไว้ที่แตกต่างกันโดยเฉพาะของสปป.ลาวกำหนดเอาไว้ที่ 25% ของทุนสำรองชั้นหนึ่งแล้วก็ยังมีการยกตัวอย่างค่ะบอกว่าที่ประเทศอินเดียเนี่ยให้มีการปล่อยกู้กำหนดเอาไว้ที่ไม่เกิน 30% แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดเลยมีแต่การตรวจตราประสิทธิภาพของการปล่อยสินเชื่อเท่านั้นเองและอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ได้มีการเปิดเผยก็คือการแก้ไขการตรวจสอบปัญหาที่ผ่านมาซึ่งมีหลายปัญหามากๆที่ไม่สามารถแก้ไขได้แต่ว่าบางปัญหาก็สามารถแก้ไขได้แล้วโดยเฉพาะล่าสุดในการตรวจตราปัญหาในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้สินธนาคารแห่งสปป.ลาวได้มีการกำหนดว่าจะมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้หนี้เสียนั้นมีระยะเวลาสั้นลงกว่าเดิมและประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือประเด็นการปล่อยสินเชื่อเป็นเงินตราต่างประเทศโดยมีการแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องตรงตามประธานการตรวจสอบแห่งรัฐซึ่งมีการวางแผนออกเป็น3ระยะคือระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
ซึ่งไตรมาสที่2ของปีนี้ก็ได้สำเร็จแผนระยะสั้นไปเรียบร้อยแล้วโดยผลที่ออกมาก็คือสินเชื่อที่เป็นเงินตราต่างประเทศนั้นปัจจุบันได้ลดน้อยลงแล้วก็ได้เปิดเผยออกมานะคะว่าในส่วนของสกุลเงินกู้ที่เป็นสกุลเงินบาทและสกุลเงิน US ดอลลาร์ได้ลดลงมากกว่าเดิมอย่างน้อย 50% แล้วในปัจจุบันนี้โดยมีคนลาวหลายคนค่ะหลังจากที่ได้ฟังคำชี้แจงก็บอกว่าคอร์รัปชันในสปป.ลาวนั้นเยอะจริงๆซึ่งปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าตรวจสอบจริงๆนั้นไม่ได้หรอกแค่รัฐลาวบอกว่าไม่มีสินค้าส่งออกแล้วที่จีนเวียดนามนำขนออกจากลาวทุกๆวันตรงนั้นคืออะไรขนาดคนลาวเข้าไปเก็บเห็ดแค่นั้นก็ยังผิดกฎหมายเลยชาวบ้านขุดไส้เดือนตากแห้งไปขายก็ผิดกฎหมายชาวบ้านหาหน่อไม้ไปขายเท่านั้นก็ผิดแล้วผู้ที่มีอำนาจสูงปัจจุบันนี้ก็หารายได้หาเงินด้วยการขายสัมปทานส่วนระดับล่างๆลงมาก็มีการแอบตัดไม้ขายซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่คนลาวหลายๆคนก็รู้ก็เห็นกันอยู่แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเคยมีเพื่อนร่วมงานเก่าที่เคยทำงานด้วยกันมา3 ปีเศษได้เล่าให้ฟังว่าเกือบจะทุกๆธนาคารของลาวได้ร่วมมือกับพ่อค้าและก็กลุ่มนายทุนในการจ่ายแล้วก็เบิกเงินโดยมีการเบิกเงินกู้เป็นสกุลเงินบาททำให้ธนาคารธุรกิจต่างๆไม่สามารถซื้อขายเงินบาทได้ในหลายๆครั้งและมีหนึ่งปัญหาที่ส่งผลมาถึงในปัจจุบันนี้นั่นก็คือปริมาณเงินบาทไม่มีเพียงพอในธนาคารพาณิชย์ในสปป.ลาวทำให้ก่อนหน้านี้ที่จะมีโครงการเซฟกีบลาวก็มีการเปิดเผยว่าหลายธนาคารเวลามีคนลาวขอไปแลกเงินกีบเป็นเงินบาทธนาคารก็ได้มีการปฏิเสธเนื่องจากไม่มีสกุลเงินบาทเพียงพอให้กับประชาชนที่ต้องการจะแลกจากเงินกีบเป็นเงินบาทนั่นเองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าออกมาชี้แจงแบบนี้แค่นี้ก็รู้แล้วว่าต้องบอกว่าชมเชยเพราะว่าธนาคารได้ปล่อยกู้ไปหมดแล้วหมดจนตอนนี้ไม่สามารถจะมีเงินเหลือมาโอบอุ้มเศรษฐกิจของชาติได้เลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละธนาคารแล้วก็รัฐลาวทำอะไรไม่ได้ประชาชนถึงต้องออกมากำหนดการแลกเปลี่ยนอัตราเงินเองแล้วก็กำหนดค่าเงินเองคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะว่าทุกหน่วยงานในลาวจริงๆเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้เลยตอนนี้มีการขนออกไปทั้งแร่ธาตุป่าไม้ขนออกไปนอกประเทศจนหมดแต่แปลกใจจริงๆไม่มีเงินพัฒนาประเทศส่วนน้ำมันนำเข้ามาก็หายไปเป็นล้านลิตรแต่แล้วพอตรวจสอบก็เงียบหายบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยเวลาได้เงินจากการขายสัมปทานต่างๆได้เงินจากการเก็บภาษีแต่ว่าไม่ไปสร้างถนนหนทางไม่มีการสร้างเสาส่งไฟฟ้าเพิ่มเติมแต่ว่าพวกเขากลับนำเงินไปซื้อรถหรูแล้วก็มาวิ่งบนทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นไงลูกของผู้นำมีทั้งรถหรูมีทั้งเครื่องบินส่วนตัวมีคฤหาสน์ที่ออสเตรเลียคนเดียวต้อง3 หลังส่วนชาวบ้านปัจจุบันนี้ยังขี่เกวียนอยู่เลยบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าขอชมเชยปัจจุบันนี้สปป.ลาวมีแต่ความเป็นเอกภาพแต่ว่าไม่มีเสรีภาพบางคอมเมนต์ก็บอกว่าในการกู้เงินเนี่ยจะต้องสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ทำไมถึงไม่สามารถตรวจสอบได้โดยมีบางคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้รับรองว่าต่อไปเนี่ยสปป.ลาวจะต้องเจอกับปัญหาเรื่องหลักนั่นก็คือปัญหาเรื่องราคาน้ำมันและปริมาณน้ำมันในประเทศนั่นเอง